4 เคล็ดลับการกินเพื่อลดความอ้วนฉบับง่ายป่ะลุยกันครับ What they don't know is the bullshit, the drama, the guns, the armor, the city, the farmer, the babies, the mama, the papa. ก่อนอื่นนะครับถ้าเราไม่อยากจะอดอาหารหรือต้องคุมเข่งๆนะครับข้อแรกเลยคือเราก็ไม่ต้องคุมนะครับสิ่งที่เราสำคัญมากๆเลยนะฮะคือการสร้างกำลังใจที่ดีนะครับซึ่งไอ้คำว่าคุมอาหารเนี่ยนะบางครั้งเนี่ยมันทำร้ายจิตใจเราคิดว่าโอ้อันนี้ก็ห้ามกินอันนั้นก็ห้ามกินนะครับจริงๆแล้วมันมีวิธีอื่นที่ง่ายกว่านั้นก็คือการค่อยๆปรับนั่นเองครับทีนี้ข้อที่2นะครับคือนอกจากจะไม่คุมแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องอดด้วยนะครับลองนึกภาพดูนะคนที่อดอาหารแบบที่ตัวเองไม่พร้อมนะครับบางครั้งเราทำงานอยู่แล้วเราเคยติดนิสัยกินวันละ3 มื้อต้องมีสแน็คช่วงบ่ายดีๆไปตัดบางมื้อออกนะครับสุดท้ายตอนดึกคุณก็ลุกขึ้นมาทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกินอยู่ดีนะครับหรือบางทีเนี่ยเราก็ต้องหิวจนตะบะแตกอยู่ดีดังนั้นนะครับการอดอาหารไม่ใช่คำตอบนะครับแต่เป็นการค่อยๆปรับโอเคถ้าเราอยากจะลดบางมื้อลงสามารถลดได้แต่ก็ฟังเสียงร่างกายตัวเองด้วยนะครับว่าเราหิวหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะตัดบางมื้อออกไปนะครับต้องระวังด้วยนะครับว่าเราไม่ไปกินมื้ออื่นเพิ่มหรือว่าไม่ตะบะแตกนะครับเมื่อใดก็ตามที่มีสัญญาณเหล่านี้ก็คือเรารู้สึกหิวเกินไปนะครับหรือว่ารู้สึกว่าตัวเองกำลังฝืนทำอะไรบางอย่างอยู่นะครับให้เราถอยมาก้าวหนึ่งแล้วค่อยๆเริ่มนะครับด้วยการค่อยๆปรับครับข้อที่3ทีนี้นะครับในการปรับเนี่ยมันก็มีหลายอย่างให้เราปรับได้ปรับพฤติกรรมการกินปรับตัวเลือกสิ่งที่แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่เนาะปรับสภาพแวดล้อมนะครับนึกภาพดูนะฮะถ้าเกิดว่าตัวรอบๆตัวเราเนี่ยนะครับมีแต่ของทอดมีน้ำอัดลมนะครับไม่มีน้ำเปล่าตั้งอยู่เลยใช่ไหมเราก็มีโอกาสสูงมากที่จะได้กินของเหล่านั้นนะครับสภาพแวดล้อมเนี่ยนะฮะมันมีเรื่องที่เราปรับได้กับปรับไม่ได้เนาะนะครับสิ่งที่เราปรับได้ก็คือห้องครัวของเรานะครับเราซื้อของที่มีประโยชน์เข้าบ้านใช่ไหมยกตัวอย่างของผมแล้วกันเนาะนะครับตอนที่ผมทำงานออฟฟิศเนี่ยนะฮะเราก็จะซื้อนะครับไข่ต้มมาเก็บไว้ในกระเป๋าซึ่งกระเป๋าก็คือสิ่งที่รอบล้อมตัวเราใช่ไหมครับหรือว่านะครับเราปรับห้องครัวของเราให้มีอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้นซื้อผักเข้าบ้านมากขึ้นนะครับแล้วก็ซื้อพวกของที่เป็นของไขมันสูงๆน้ำตาลเยอะให้น้อยลงนะครับไม่ได้ถึงขั้นเลิกซื้อนะแต่เราแค่ซื้อให้น้อยลงแค่นี้นะครับมันจะเป็นการค่อยๆปรับสภาพแวดล้อมแล้วส่วนสภาพแวดล้อมอีกกลุ่มหนึ่งก็คือส่วนที่เราปรับไม่ได้นะครับเช่นเพื่อนชวนไปกินบุฟเฟ่อะไรแบบนี้นะฮะเราก็อย่าไปตัดล้างนะครับหรือว่าตัดมิตรกับเพื่อนนะฮะแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้ก็คือเรายังคงไปกินบุฟเฟ่กับเพื่อนได้แค่เราก็ปรับเรื่องของพฤติกรรมของเรานะครับทั้งหมดเนี่ยจะช่วยให้เราค่อยๆปรับตัวและไม่เป็นตัวประหลาดในการที่เราเข้าสังคมครับและเทคนิคที่4นะครับข้อสุดท้ายเลยเนี่ยคือสูตรลดความอ้วนสูตรการกินต่างๆไดเอทเนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะครับมือใหม่มักจะสับสนและเรามักจะถูกสอนหรือถูกนะครับทำให้เชื่อว่าเราต้องใช้สูตรอะไรบางอย่างเช่นอยากลดความอ้วนต้องทำสูตรนี้นะครับสูตรนั้นดีที่สุดสูตรดีที่สุดรู้ไหมครับว่าจากใจคนที่ทำมา25 ปีนะฮะคือเราจะบอกว่าทุกสูตรมันดีหมดนะครับถ้าคุณทำแล้วมันถูกใจแต่ร่างกายของมนุษย์มันไม่ได้เหมือนกันทุกคนนะครับบางคนเนี่ยก็หิวตอนเช้าบางคนก็หิวตอนเย็นนะฮะดังนั้นเวลาเราได้ยินคนที่เขาบอกว่าโอ้ทำสูตรนี้ดีมากๆเลยเนี่ยนะครับบางครั้งก็ฟังหูไว้หูนะครับส่วนสิ่งที่เราพยายามนำเสนอในช่อง Fit Junction เนาะคือการเอาสิ่งที่มันเป็นเบสิกง่ายๆมาปรับให้มันเข้าสู่ชีวิตประจำวันได้นะครับถ้าสักวันหนึ่งเราอยากจะไปทำสูตร IF Keto Low Carb อะไรพวกนี้ทำได้นะครับแต่เราก็ต้องทำพื้นฐานให้ดีก่อนและค่อยๆศึกษามันครับปิดท้ายนะครับทั้งหมดเนี่ยนะฮะมันจะไม่ได้ผลเลยถ้าเราคิดเยอะเกินไปนะครับซึ่งอันนี้คือกับดักหนึ่งของคนที่พยายามจะคุมอาหารแล้วเราลองเปลี่ยนใหม่นะครับคือเราเปลี่ยนพฤติกรรมการกินของเราด้วยการเลือกนะครับแนวทางอะไรก็ได้ที่เราคิดว่ามันมีประโยชน์เช่นดื่มน้ำเปล่าให้บ่อยขึ้นนะครับหรือว่าซื้อของเข้าบ้านที่เป็นของมีประโยชน์เนี่ยเลือกสิ่งที่มันง่ายนะครับแล้วมันเริ่มได้ทันทีอย่าไปคิดเยอะครับว่าต้องทำสูตรนั้นสูตรนี้นี่แหละครับคือเส้นทางสู่การลดไขมันหรือว่าลดความอ้วนได้ผลครับแก๊งดูจบอย่าลืมนะครับถ้าใครที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์เข้ามาอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามซีรีส์ Fat Loss Series นะเราจะคำถามต่างๆและเรื่องราวการลดไขมันเนี่ยนะครับมาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์เลยครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางการลดไขมันเพิ่มกล้ามฟิตหุ่นนะครับอย่างถูกวิธีเนี่ยนะอย่าลืมติดตาม Fit Junction นะครับหรือว่าทักเราเข้ามาทาง Line @Fit Junction นะครับเรามีโปรแกรม e-book แล้วก็มีคอร์สออนไลน์กับออนไลน์โคชชิ่งเนี่ยนะครับช่วยให้คุณลดไขมันฟิตหุ่นอย่างถูกวิธีครับ